สวัสดีครับผมบาสเนเบอร์ฟูดครับวันนี้เราจะมาพบกับรองเท้าใส่ซ้อมมีแผ่นกันครับถ้าใครเพิ่งดูคลิปเราไปนะล่าสุดเราก็ลงคลิปรองเท้า Daily Trainer นะครับซึ่งเป็นรองเท้าใส่ซ้อมและกันที่ใช้งานได้ทุกวันแล้วก็ควรจะมีติดบ้านอย่างน้อยสักคู่นะครับก็มีหลากหลายรุ่นให้ดูเลยซึ่งวันนี้ก็จะต่อยอดจาก Daily Trainer ในวันนั้นนะครับมาเป็นกึ่งSuper Trainer แล้วกันก็คือเป็นรองเท้าที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นมีการใส่เทคโนโลยีที่เป็นแผ่นแผ่นในที่นี้ครับหลายคนอาจจะสับสนกับแผ่นคาร์บอนที่เป็นรองเท้าแข็งเนาะอันนี้มันจะเป็นแผ่นอีกประเภทหนึ่งเขาใช้แผ่นที่เป็นวัสดุบางทีก็เป็นไฟเบอร์ก๊าซบางทีก็เป็นไนลอนนะครับก็แล้วแต่เลยว่ารุ่นไหนจะใช้อะไรซึ่งการที่ใส่แผ่นเข้ามาช่วยในรองเท้าเนี่ยอย่างอันเนี้ยคู่เนี้ยมีแผ่นอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะช่วยทำให้รองเท้าค่อนข้างมั่นคงขึ้นเฟิร์มขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ไกลขึ้นหรือนานขึ้นนั่นเองซึ่งส่วนมากเนี่ยรองเท้าประเภทซูเปอร์เทรนเนอร์ก็มักจะเหมาะกับวันที่ลองรันวันที่วิ่งไกลๆวันที่วิ่งนานๆอะไรเงี้ยครับมันจะเข้ามาช่วยทำให้โฟมที่เรากดลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยังคงตัวได้อยู่ไม่ยุบจนแบบเมื่อยเท้าเนาะก็ทำให้รองเท้าประเภทเนี่ยเขานิยามมันว่าเป็นซูเปอร์เทรนเนอร์แล้วกันก็คือบียอนไปอีกจากเดลี่เทรนเนอร์ทั่วไปก็วันนี้ผมเอามาให้4คู่นี้ประกอบไปด้วย Neo Vista 2 Hoka Max X2 แล้วก็ SC Trainer V3 รวมถึง Endorphin Speed 4นะครับมาเริ่มกันที่ผมไล่อย่างนี้แล้วกันมันจะมีรองเท้ามีแผ่นเนี่ยมันก็มีหลายประเภทมันแล้วแต่การใช้งานนะบางคู่เบาจัดเน้นความเร็วบางคู่นุ่มจัดเน้นความซัพพอร์ตสบายๆและบางคู่ก็เฟิร์มหน่อยเหมาะกับการวิ่งไกลๆนะครับก็เดี๋ยวดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างไปผมขอเริ่มด้วยรองเท้าที่ซิ่งหน่อยละกันแตกต่างจากคู่อื่นนิดนึงนั่นก็คือ Endorphin Speed ครับ Endorphin Speed 4นะครับก็เป็นรองเท้าที่มีแผ่นไนลอนนะนี่มันเป็นแผ่นสีขาวๆแบบนี้เห็นไหมก็จะเป็นรองเท้าที่ใส่แผ่นมาให้ตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะ Endorphin Speed รุ่นแรกเป็นรองเท้าสำหรับทำความเร็วตามชื่อเลย Endorphin Speed ก็คือเพื่อความเร็ว Speed นั่นเองพวกนี้มันจะเหมาะกับใครมันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการความเร็วจากรองเท้านิดนึงอาจจะเป็นคนที่วิ่งมาสักระดับหนึ่งแหละอาจจะไม่ได้ใช่คู่แรกของนักวิ่งนะบางคนเริ่มวิ่งใหม่แบบว่าเฮ้ยเห็น Endorphin Speed 4สวยจังอยากลองวิ่งดูคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายเพราะว่าคาแรคเตอร์มันไม่ได้เหมาะกับรองเท้าที่สบายใช้งานได้ทุกวันก็แนะนำให้ไปหาพวก Daily Trainer ในคลิปก่อนมาใส่ก่อนให้ฝึกความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อขึ้นมาระดับหนึ่งก่อนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากวิ่งเร็วขึ้น Endorphin Speed 4จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากครับก็โดยรวมเนี่ย Speed 4เนี่ยก็มาพร้อมกับโฟม Power Run PB เนาะซึ่งเป็นโฟมที่จะเป็นรองเท้าเป็นตัวท็อปในอดีตนะแล้วปัจจุบันเนี่ยในปี 2025 Power Run PB เนี่ยมันจะลงมาเป็นรองเท้าที่อยู่ในรองเท้ารุ่นกลางๆเกือบหมดแล้วรวมถึง Endorphin Speed 4เนี่ยในปีนี้เราก็ได้เจอกับ Speed 5ที่คิดว่าน่าจะมาประมาณช่วงเดือน9นะครับก็ผมได้ไปลองมาแล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ Speed 5มีความเขาเรียกว่าอะไรใส่ง่ายขึ้นกว่ารุ่นนี้มันจะออกแนวดิบๆเพราะว่าพื้นมันดูเหมือนบางๆลงแล้วมันก็จะรู้สึกว่าทำมาเพื่อความเร็วโดยเฉพาะเลยคือใส่แล้วแบบอยากจะสับให้มันไวขึ้นน้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักมากนะอยู่ประมาณ240ประมาณนั้นนะซึ่งพอใส่แล้วเราก็รู้สึกอย่างจริงๆมันรู้สึกว่าอยากควงขาอยากสับขาให้ไวขึ้นแต่ว่า Endorphin Speed 5ที่เราไปลองมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเฟิร์มขึ้นแล้วก็มีความเด้งมีความโค้งมีความกลิ้งของตัวเนี้ยตัวรองเท้าทำให้เอาจริงๆมันก็ดูใส่ง่ายขึ้นนั่นแหละกว่ารุ่นนี้นิดนึงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับใครที่เป็นแฟน Endorphin ก็ปีนี้ค่อนข้างน่าตื่นเต้นผมเห็นมามีหลายรุ่นเลยมีทั้งรุ่นเริ่มต้น Endorphin ใหม่ที่จะมาแทนชิปมี Endorphin Speed 5 Endorphin Pro 5ยังไม่มาปีหน้านะครับก็ใครที่เป็นแฟน Endorphin เนี่ยก็แนะนำละกันคู่นี้เป็นคู่สีพิเศษด้วยหลายคนชอบ Speed 4เพราะสีนี้แหละมันคือสีที่คอลแลบกับ Minted New York นะครับเป็นคอมมูนิตี้ของนิวยอร์กของอเมริกานั่นเองแล้วก็ทำสีออกมาสวยมากๆเป็นสีน้ำเงินทั้งคู่แบบนี้เลยดูอยู่บนไฟแล้วสวยมากสีน้ำเงินที่ถูกต้องซึ่งพอคนเห็นคู่นี้จะชอบถามมาว่าแล้วเราเห็นภาพที่เป็น Endorphin Elite 2ในสีน้ำเงินแบบมินเต็ดแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสีนั้นไม่มีขายนะครับเขาทำให้กับร้านให้กับมินเต็ดนิวยอร์กไม่ได้ทำเอาไว้ขายก็แค่ทำมาคู่กับแพ็คประมาณแพ็คนี้แหละแพ็คสปีด4แล้วก็รองเท้าที่เป็น
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Omni 9หรือไม่ก็ Pro หรือ Triumph 4เนี่ยที่เป็นคอลแลบกับ Minted นะครับก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งแล้วกันที่ทำให้ Saucony เนี่ยได้รับความนิยมในปีที่ผ่านมานะเพราะว่าทำสีออกมาสวยมากแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเหมาะกับวันที่จะซ้อมเทมโปทำความเร็วต่างๆนะครับคู่แรกประมาณนี้คู่ถัดมาอันเนี้ยจะเป็นคู่ชิงชัยละกัน1ใน3คู่ชิงชัยหลักๆเลยที่จะค่อนข้างคล้ายๆกับรุ่นอื่นผมแนะนำนี่ครับ New Balance SC Trainer V3 ครับSC Trainer V3 เนี่ยก็ค่อนข้างออกมานานแล้วนะปีเกือบปีได้ละเป็นรองเท้าตามชื่อเลย Trainer SC Trainer มันก็เป็นอารมณ์เหมือนกับ Super Trainer นั่นแหละเป็นรองเท้าใส่ซ้อมที่อัพเลเวลขึ้นมาจากรองเท้า Daily Trainer อย่างพวก Rebel อะไรเงี้ย SC Trainer ก็จะหนาขึ้นเฟิร์มจัดๆเลยคือผมไม่รู้ว่ามันไปเฟิร์มได้ยังไงนะคือโฟมมันนุ่มมากเลยดูคือกดนุ่มแบบนุ่มกดลงไปเนี่ยนุ่มมากแต่ว่าพอเวลาวิ่งแล้วมันเฟิร์มแบบตึบเหมือนกดไม่ลงเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ความนุ่มเนี่ยมันหายไปตอนไหนนะแต่ว่าเนี่ยเราก็เอาลองมาใช้งานทั้งระยะ10 โล 20 โลเรารู้สึกว่ามันเฟิร์มมากๆเฟิร์มถามว่าเฟิร์มไหมเฟิร์มที่สุดในนี้แหละคืออย่างไอ้ตัวเนี้ยมันจะออกไปทางแน่นแบบแข็งไปเลยนะมันดิบแข็งไอ้ตัวเนี้ยจะออกเฟิร์มคือผมไล่อย่างนี้นะมันจะเป็นนุ่มเฟิร์มแน่นตัวนี้คืออยู่สุดฝั่งเลยคือแน่น Endorphin Speed 4เนี่ยแน่นแข็งดิบไปเลยอันนี้อยู่ตรงกลางที่ค่อนไปทางด้านหน้าหน่อยที่ค่อนไปทางแข็งคือมันเฟิร์มแบบว่ามันเหมือนจะนุ่มแต่มันก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะมันเดี๋ยวพวกนุ่มมันนุ่มจริงๆแต่ว่าไอ้ตัวนี้คือเฟิร์มระดับหนึ่งและค่อนข้างหนามากเลยนะดูดิมันก็เลยทำให้เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการวิ่งไกลครับพอมันเฟิร์มมากๆเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยผมวิ่ง20 โลผมรู้สึกเลยว่ากิโลแรกกับกิโลสุดท้ายโฟมมันแทบไม่ยุบลงมาเลยมันเลยทำให้SC Trainer V3 เหมาะกับการที่จะใช้ซ้อมรองรันวิ่งไกลๆวิ่ง10 โลขึ้นไปอะไรเงี้ยสบายมากๆก็คือใส่ได้ยาวๆข้อแตกต่างจากตัวท็อปของมัน SC Elite V4 เนี่ยก็คือมันไม่เร่งเราจนเกินไปคือ SC Elite มันก็ไม่ได้เร่งนะแต่ว่าความที่เป็นคาร์บอนมันจะดีดมากกว่าหน่อยนึงแต่ทันเนี้ยพอมันเป็นแผ่นที่มันเป็นเหมือนผสมมันไม่ใช่คาร์บอนแท้มันไม่ใช่คาร์บอน 100% มันก็เลยทำให้ความดีดเด้งมันลดลงไปเยอะแล้วก็ทำให้ตัว SC Trainer เนี่ยกลายเป็นรองเท้าที่คนใส่ทั่วไปก็ได้ใส่วิ่งไกลก็ได้แต่ผมเนี่ยส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าถ้ามันไม่ค่อยต่างกันมากผมจะขยับไป SC Elite มากกว่าจะใส่บ่อยกว่าคู่นี้ก็ใส่บ้างครับไม่ได้ใส่บ่อยมากแต่ว่าก็โอเคนะผมว่ามันเฟิร์มไปนิดนึงคือฟิลเซลของ New Balance เนี่ยอันนี้จะบอกว่าเขาใช้ชื่อฟิลเซลมาตั้งแต่ Rebel SC Trainer SC Pacer SC Elite แต่ว่าความหนาแน่นของโฟมในแต่ละรุ่นมันไม่เท่ากันนะครับถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อเดียวกันทำให้ไอ้คู่เนี้ยพอโฟมฟิลเซลมันนุ่มนะแต่ว่าของ Eliteมันก็นุ่มแต่ว่ามันเด้งกว่าแล้วมันทำให้มันวิ่งสนุกกว่ามันมีการ return มากกว่าไอ้ตัวนี้มันจะออกไปทางแบบว่าซับแรงกระแทกแต่ว่าไอ้การ return กลับมากับคนแบบเราใส่แรงลงไปที่เท้าแล้วเด้งออกมาเนี่ยไอ้ตัว SC Elite มันตอบสนองได้ดีกว่าก็เลยรู้สึกว่าคู่นั้นวิ่งสนุกกว่าในขณะที่คู่นี้ก็ออกแนวแบบว่าเซฟกว่าปลอดภัยกว่าไม่แบบผลักเราไปมากขนาดเท่ากับ SC Elite V4 นะยังไงก็ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากใช้ความเร็วมากแต่ว่าต้องการซัพพอร์ตในระยะไกลๆนะผมว่า SC Trainer V3 จะตอบโจทย์ครับ Hoka Mach X2 คู่นี้เป็นคู่ที่เราชอบมากๆนะก็ใส่ได้ค่อนข้างสบายเลยจริงๆชอบตั้งแต่สีแล้วก็วัสดุดีเทลต่างๆเนี่ยดูเชือกมันผมชอบเชือกมันมากเลยมันเป็นแบบว่าเชือกมันเหมือนไหมพรมหน่อยๆแล้วก็มันดูแบบผูกแล้วมันแน่นดีMach X คืออะไร Mach X มันเป็นตระกูลที่ยกระดับเลเวลขึ้นมาจาก Mach ทั่วไปนะมันก็จะทำให้อย่างที่บอกมันเป็นซูเปอร์เทรนเนอร์ที่มีแผ่นนะครับสีฟ้าแล้วก็โฟมหนาเป็นโฟมผสมด้วยนะคือเขาใช้โฟมที่เป็นตัวท็อปอย่างพีบาผสมกับข้างล่างน่าจะเป็นซูเปอร์คริติคอล EVA ที่มันจะมีความเฟิร์มมั่นคงกว่าทำให้ฟีลลิ่งเนี่ยมันก็จะมีความชนกันของ2ความหนาแน่นเนาะซึ่งมันทำให้ยังไงมันทำให้มีทั้งความนุ่มเด้งจากพีบาแล้วก็มีความเฟิร์มจากตัว EVA อยู่ข้างล่างซึ่งฟีลลิ่งมันก็ประมาณนั้นนะครับมันก็มีความเฟิร์มมั่นคงแล้วก็ช่วยเราเด้งหน่อยๆมันก็เลยรู้สึกว่าพอมันมีความเด้งเนี่ยมันจะ
ตอบสนองได้ดีกว่า SC Trainer คู่นี้มันจะนิ่งๆกว่าเฟิร์มๆนิ่งๆไม่ได้เร่งมากแต่คู่นี้มันเหมือนมันได้ความเร่งขึ้นมาก็เป็นตัวซ้อมไกลได้แล้วก็ทำความเร็วได้ดีกว่านิดนึงแต่ว่าทำความเร็วมันก็ยังไม่เท่าตัว Speed 4นะ Speed 4มันคือเร็วสุดแล้วในนี้อีกอย่างหนึ่งที่มันช่วยในการทำความเร็วคือนี่ครับคือทรงรองเท้ามันดูเหมือนจะกว้างนะดูเทียบกันกับนี้คือถ้าเทียบกันSC Trainer มันกว้างกว่าเยอะตรงช่วงกลางเท้าช่วงส้นเท้าอะไรเงี้ย SC Trainer มันจะกว้างกว่าเยอะเลยแต่ว่าไอตัวMark X2 ทรงมันจะเรซซิ่งมากๆเลยมันให้นึกภาพแบบ Rocket X2 ครับทรงมันจะแบบรองเท้าเรซซิ่งเลยยาวๆเรียวๆอย่างเงี้ยทำให้ผมใส่เนี่ยผมก็จะต้องเผื่อครึ่งไซส์นะมาใส่ 9.5 สำหรับหน้าเท้าปกตินะหน้าเท้า Y ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่พอเป็นหน้าเท้าปกติแล้วเนี่ยผมปกติผมใส่9 2คู่เนี้ยผมใส่9แต่กลายเป็นว่าคู่นี้ต้องเปลี่ยนมาใส่ 9.5 เพราะว่าทรงมันเรียวมากมันทรงมันพอดีเท้าไปนิดนึงแล้วก็โฮก้าหลังๆก็เปลี่ยนมาใส่ 9.5 เกือบหมดแล้วนะเพราะว่าทรงมันเรียวและสั้นกว่าเดิมไม่รู้ทำไม Mark X2 เนี่ยผมใช้งานบ่อยมากมันจะวิ่งไกลแล้วก็มันค่อนข้างเฟิร์มเนาะคล้ายๆกับตัว Mark 6ที่มันอัพความหนาขึ้นมา Mark 6ผมก็ใช้บ่อยอันนี้ผมก็ถือว่าใช้บ่อยแล้วก็สีก็ค่อนข้างสวยเลยน่าจะเป็นคู่ที่อยู่ติดเท้าไปอีกสักพักใหญ่ๆแล้วก็ปีนี้เราจะได้เห็น Mark X3 นะครับ Mark X3 ผมก็ไปลองมาแล้วก็เหมือนจะต้องเผื่อไปอีกว่ะเหมือนต้องเผื่อจาก 9.5 ไปเป็น10คือรองเท้าในปีครึ่งหลังปี 2025 จนถึงปี 2026 เนี่ยผมไปลองโฮก้ามาหลายๆรุ่นรู้สึกว่ามันสั้นลงไม่รู้ทำไมเหมือนกันยังไงถ้าใครจะซื้อรองเท้าออกใหม่ๆแนะนำให้ไปลองก่อนนะผมใส่10หลายๆรุ่นเลยที่ไปลองมาซึ่ง Mark X3 ถามว่าต่างจากอันนี้ไหมก็ต่างครับคืออย่างแรกเลยคือทรงเรซซิ่งมันหายไปแล้วมันเป็นทรงที่มันกว้างขึ้นใส่สบายมากขึ้นแล้วก็ดูมีความหนาๆเหมือนเดิมเนี่ยโฟมเท่าเดิมสูงเท่าเดิมแล้วก็ทรงเหมือนคริปตันนะอย่างที่บอกคือเขาปรับแค่หน้าตาของทรงมันจากความเรซซิ่งที่มันมีอยู่หายไปเป็นทรงที่มันกว้างขึ้นใส่สบายมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นก็เดี๋ยวรอดูครับ Mark X3 น่าจะมาช่วงประมาณปลายปีเนาะใครที่เป็นแฟน Mark X ก็รอติดตามได้เลยแต่ว่าเสียดายผมชอบทรงเรซซิ่งแบบนี้มากเลยคู่นึงที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเลยรถสดๆร้อนๆนั่นก็คือ Neo Vista 2แอบไปโผล่ในคลิป Daily Trainer นะซึ่งมันค่อนข้างผิดกลุ่มนั่นแหละแต่ว่าไหนๆเพิ่งออกมาก็เลยอยากจะให้เอาไปให้เพื่อนได้ลองกันแต่ว่า Neo Vista 2เนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็น Super Trainer เต็มตัวนะเพราะว่า1คือโฟมแล้วก็แผ่นนะที่มันใส่แผ่นมาด้วยคือถ้าพวก Daily เนี่ยส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีแผ่นกันหรอกมันจะเทคโนโลยีแค่โฟมเริ่มต้นหรือโฟมชั้นตัวกลางๆแล้วก็ใส่งานได้ทุกวันราคาย่อมเยาวหน่อยแต่ว่า Neo Vista เนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงนะข้อดีคือมันจะอยู่ประมาณ 5,900 มั้งในขณะที่คู่อื่นเนี่ยก็จะประมาณ 6,000 กว่า6,900 6,000 ปลายคู่นี้มันก็เลยได้เปรียบในเรื่องของราคาที่ทำออกมาค่อนข้างถูกอีกอย่างนึงคือโฟมครับโฟมเนี่ยเขาปรับโฟมใหม่เป็นโฟม Mizuno Inisi Neck นะจริงๆมันก็เป็น Inisi Neck นั่นแหละแต่ว่ามันเป็น Inisi Neck เวอร์ชัน2ที่มันอยู่ใน Neo Zen ใครจำได้ Neo Zen มันจะเป็นโฟมที่นุ่มมากๆเป็นรองเท้าไม่มีแผ่นแต่นุ่มมากตัว Neo Vista รุ่นแรกผมไม่ได้ลองนะลองสั้นๆเองของพี่ปอไปแต่ว่ารู้สึกเลยว่ามันนุ่มและยวบNeo Zen นี่ก็ยวบเหมือนกันขนาดอันนี้มีแผ่นในรุ่นแรกนะยังยวบแต่ว่าพอเป็นรุ่น2เนี่ย Neo Vista 2เขาปรับมาให้แบบว่ามันนุ่มนะแต่ว่ามันเฟิร์มขึ้นว่ะเวลาวิ่งมันไม่รู้สึกจมละไม่รู้ว่าเขาปรับเป็นที่โฟมที่มันเพิ่มมาใหม่นะตรงช่วงเนี้ยชั้นกลางที่เขาเพิ่มมาหรือว่าตรงก่อนเนี่ยคือมันทำให้โฟมมันมีความนุ่มแต่ว่ามันได้ความเด้งเพิ่มขึ้นมันทำให้การวิ่งโดยเฉพาะการที่ทำความเร็วมันยิ่งความนุ่มที่มีมันทำให้มันแน่นขึ้นแล้วมันตอบสนองได้ดีขึ้นมันเด้งออกทันทีเลยใครวิ่งก็ที่เอาไปลองกันวันนั้นหลายคนก็บอกว่ามันเด้งมันนุ่มนะแต่ว่ามันเด้งทำให้เหมาะกับการวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงแต่ว่าวิ่งช้าถามวิ่งได้ไหมวิ่งได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันล้มนุ่มจนยวบขนาดนั้นนะก็ยังถือว่าใส่สบายอีกอย่างผมชอบพวกรองเท้าที่มันทำเป็นผ้าอย่างเงี้ยคือโครงเป็นผ้าขึ้นมาเหมือนถุงเท้าแล้วก็ใส่แล้วก็ล็อกลงไปมันใส่ง่ายมากเลยแล้วก็มีปลายงอนอย่างเงี้ยมีห่วงทำให้เวลาเราใส่เราก็ดึงอย่างนี้สวมเข้าไปได้เหมือนเราใส่ถุงเท้าคือไอเทคโนโลยีแบบนี้ผมนึกถึงไอตอน Ultra Boost 19ที่มันเป็นถุงเท้าทั้งอันผมก็ชอบเลยอันนั้นแล้วก็มีหลายๆรุ่นที่ทำนะอย่างเช่น SC Elite V3 ก็ทำแบบนั้นเป็นถุงเท้าทั้งอันผมชอบมากรองเท้าที่ทำอะไรแบบนี้นะคือเลิฟที่สุดและอย่างคือดูสีมันดิ
สีมันขาวสวยมากซึ่งผมชอบนะที่การที่เขาเอาโลโก้รันเบิร์ดเนี่ยโลโก้มิซูโน่เข้ามาไว้ข้างในด้านเท้าอันนี้คือข้างนอกนะฝั่งข้างนอกอันนี้คือฝั่งด้านในมันเลยทำให้รองเท้ามันดูมินิมอลมากเลยดูดิขาวซึ่งน่าจะเป็นรองเท้าที่ใช้งานบ่อยมากเพราะมันเท่นะแต่งตัวชุดสีดำตัดกันอย่างเงี้ยสวยมากสวยเลยก็ Mizuno Neo Vista 2ก็เป็นรองเท้าที่นุ่มที่สุดในคอลเลกชันนี้นะซึ่งถามว่านุ่มแล้วใส่สบายไหมใส่ดีไหมถือว่าโอเคเลยทีเดียวไม่ได้นุ่มจนยวบเหมือนรุ่นก่อนนะพอมันเฟิร์มขึ้นมันก็วิ่งสนุกขึ้นแล้วก็ตอบสนองได้ดีขึ้นด้วยรวมถึงความสบายของหน้าผ้าอะไรเงี้ยก็ใส่ได้ดีผมใส่ 9US ตรงไซส์เลยนะไม่มีปัญหาไม่มีความสั้นความกว้างใส่ได้หมดแล้วก็อื่นๆนะติดแค่ว่าเชือกมันยาวเว้ยคือนี่ผูก2 ทบนะเชือกมันยังยาวจนเกือบปลายเท้าเลยเห็นไหมเนี่ยไม่รู้จะยาวไปไหนเดี๋ยวลองแกะให้ดูว่ามันยาวขนาดไหนนะคือเวลาวิ่งเนี่ยต้องผูก2 ทบไม่พอมันต้องแบบว่ายัดเข้าไปใต้เชือกอีกดูนี่ดูความยาวของเชือกเห็นไหมเชือกยาวมากไม่รู้จะยาวไปไหนคู่อื่นมันยังสั้นนะผูก2 ทบมันก็สั้นๆมักเอ็กมันก็ยังพอแบบมันมีน้ำหนักอ่ะแต่เชือกอันนี้มันเป็นเชือกที่มันเบามันเลยกลายเป็นว่าพอเราผูกไว้แล้วอ่ะเวลาวิ่งมันก็ตีขึ้นตีลงอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ต้องยัดเข้าไปใต้เชือกนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับรองเท้าซูเปอร์เทรนเนอร์มาแชร์กันหน่อยว่าคุณชอบรุ่นไหนใช้รุ่นไหนบ่อยเนอะอย่างของผมก็เนี่ยวนๆอยู่4 คู่นี้แหละเดี๋ยวมันน่าจะมีรุ่นอื่นๆอีกนะผมไม่แน่ใจว่ามันมีรุ่นไหนมันน่าจะมีออนอะออนก็คือสปีดบอร์ดนะที่มีแต่ว่าผมอะไม่มีออนที่เป็นรุ่นสปีดบอร์ดมีแต่รุ่นที่มันไม่มีแผ่นไอพวกคาวเซิร์ฟเฟอร์อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ไม่ได้อยู่ในลิสต์นี้ใครที่มีรองเท้าซูเปอร์เทรนเนอร์มีแผ่นหรืออะไรก็ตามที่แบบใส่แผ่นเข้าไปที่ไม่ใช่คาร์บอนนะคุณใช้รุ่นไหนมาลองแชร์กันดูผมว่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการวิ่งและกันที่สามารถใส่สลับรองเท้าเดลิเทรนเนอร์หรือใส่สลับรองเท้าวันแข่งที่เป็นคาร์บอนได้อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการซ้อมระยะไกลซ้อมรองรันซ้อมนานๆแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเพราะว่ามันทำให้โฟมมันไม่ได้ยุบจนเกินไปนะแล้วก็เป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งแล้วกันที่แตกต่างจากรองเท้า Daily Trainer กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากรีวิวไปวันนั้นมีของมาส่งพอดีก็เลยถ่ายคลิปรีวิวไม่ทันเลยเอาไปลองมาอีกรอบนึงครับนี่เพิ่งวิ่งเสร็จเลยแล้วก็เลยได้มารีวิวต่อเลยนะครับก็ใครเห็นหน้าปกน่าจะรู้แล้วแหละมันเป็นรองเท้ารุ่นใหม่ของ Skechers นะครับเขาใช้ชื่อตระกูลว่า Aero ครับนี่ผมได้มา2 รุ่นเป็น Aero Tempo กับ Aero Spark นะครับ2 รุ่นนี้ต่างกันยังไง Aero Spark เป็นรองเท้า Daily Trainer เนาะซึ่งเหมาะกับการใช้งานทุกวันส่วน Aero Tempo ชื่อก็บอกอยู่เป็น Tempo นะเป็นรองเท้าสำหรับทำความเร็วนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่า2 คู่นี้เป็นรองเท้ามีแผ่นนะครับก็คือตัว2 รุ่นของ Skechers เนี่ยเขาก็จะใส่แผ่นเข้าไปนะครับแต่แผ่นเนี่ยของ Skechers ต้องบอกว่ามันเป็นแผ่นคาร์บอนอินฟิลนะคือมันไม่ใช่คาร์บอนล้วนแล้วก็ตัวแผ่นอ่ะบางทีบางรุ่นมันจะเป็นรูปตัว H นะแบบอย่างเงี้ยหรือบางรุ่นก็อาจจะเป็นแผ่นทั้งแล้วก็บางรุ่นอาจจะเป็นแค่แกนอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าแผ่นของเขามันเป็นแผ่นที่เอาไว้สำหรับทำให้โฟมมันมั่นคงเนาะไม่ได้เป็นแผ่นที่เอาไว้ดีดเด้งเหมือนกับรองเท้ารุ่นอื่นดังนั้นเราก็เลยจัด Skechers 2 รุ่นใหม่นี้เข้ามาอยู่ในรองเท้ามีแผ่นด้วยเพื่อจะได้เอามาให้ทุกคนและเผื่อใครที่สนใจเนอะแล้วเรารู้สึกว่าพอไปลองมาแล้วทำงานได้ค่อนข้างดีนะถือว่าเป็นมิติใหม่ของรองเท้า Skechers เลยก็ว่าได้เริ่มที่รุ่นนี้ก่อน Skechers Aero Spark นะครับเป็นรองเท้า Daily Trainer เลยคือตัวรองเท้าเนี่ยทรงมันจะคล้ายๆรองเท้า Daily ทั่วไปแต่ว่าผมว่ามันมีความเฉียวขึ้นนิดนึงดูจากโฟมนะโฟมมันจะมีแบบเส้นสายอะไรเงี้ยที่มันแบบวอลไปวอลมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับชื่อตระกูลเนอะ Aero มันมาจาก Aerodynamic นั่นแหละมันคืออากาศพลศาสตร์ที่ทำให้ใครนึกภาพในวงการรถ Aerodynamic มันคือการที่ทำให้รถมันดูสรีระมันลู่ลมแล้วก็ทำให้วิ่งฝ่าลมได้ดีขึ้นลดการสิ้นเปลืองพลังงานอะไรเงี้ยAero มันก็เป็นประมาณนั้นเป็นรองเท้า Daily ที่ใช้งานที่มีความคล่องตัวแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำความเร็วได้แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ความเร็วสูงสุดขนาดนั้นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นมันมีอีกรุ่นนึงนะเป็นรุ่นซัพพอร์ตชื่อว่า Aero Burst ซึ่งอันนั้นก็คือเต็มเอาไว้ซัพพอร์ตหนาๆเลยชั้นพื้นจะหนากว่าแต่อันเนี้ย Aero Spark มันจะเป็นแบบว่า Daily หน่อยมาพร้อมกับโฟม Hyper Burst Ice นะผมจำไม่ผิดนี่ Hyper Burst Ice มันเป็นโฟมสำหรับซัพพอร์ตของ Skechers เลยซึ่งผมว่าดีนะมันค่อนข้างนุ่มสบายมันเป็นฟีลลิ่งเหมือนถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นรุ่น Mac Road 6กับ Rise 11อ่ะฟีลลิ่งมันจะแบบประมาณนั้นมันจะนุ่มๆหนึบๆแล้วก็อันเนี้ยมันจะไม่จมด้วยนะมันจะแบบเหยียบแล้วมีความเฟิร์มอยู่มันรู้สึกถึงฟีลไฮเปอร์เบิร์สไอซ์มันเป็นโฟมที่เหมือนฟีลเหมือนไฮโดรเจนมัน
Hyperburst Ice มันเป็นโฟมที่เหมือนกับเอาไนโตรเจนฉีดเข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกแบบหนึบเฟิร์มเหมือนมีก้อนที่แบบนุ่มแต่ว่าไม่ยุบอ่ะมันแน่นอยู่มันจะคล้ายๆแบบพวก Brook Glycerin Max อะไรเงี้ยฟีลมันจะประมาณนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นรุ่นที่คล่องตัวมากๆเลยแบบว่าวิ่งธรรมดาวิ่ง10 โล5 โล10 โลอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสบายมีความนุ่มไม่แน่นปกติ Skechers เราจะแนะนำให้เผื่อสักครึ่งไซส์นะเพราะว่ามันพอดีแต่ว่ารุ่นนี้ผมใส่ตรงไซส์9ค่อนข้างสบายเลยโซมันก็กว้างอยู่มันไม่ได้เรียวขนาดนั้นนะเนี่ยหน้าเท้ากว้างช่วงกลางเท้ากว้างวิ่งแล้วมันมีจริงๆมันมี Arc Fit ด้วยนะรุ่นเนี้ยของ Skechers เขาจะแบบเหมือนเสริมด้านในขึ้นมาเพื่อให้รับกับคนที่เท้าอาจจะเท้าล้มหรือเท้าอะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้ไม่ค่อยรู้สึกถึง Arc Fit ที่มันดันขึ้นมาเท่าไหร่บางคนอาจจะรู้สึกว่ารองเท้า Skechers ทำไมมันดันตรงนี้จังเลยเพราะว่าเขาเสริมมาให้เพื่อให้เท้าไม่ล้มเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างใส่สบายครับแนะนำเลยอันเนี้ย Aero Spark นะถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นมิติใหม่ของ Skechers ที่ผมรู้สึกว่าโอ้ว้าวกว่าตัว Racer ที่เคยลองแล้วก็ว้าวกว่าตัวพวกรุ่นซิ่งก่อนหน้านี้ที่เคยลองด้วยเป็นรุ่นที่เหมาะกับทุกคนมากๆสำหรับ Aero Spark นะกับอีกรุ่นหนึ่งถ้าใครรู้สึกว่าวิ่งช้ามันไม่เล้าใจเลยลองนี่ครับอันนี้คือ Aero Tempo รุ่นนี้จริงๆผมเห็นรูปแล้วผมอยากได้กว่ารุ่นเมื่อกี้นะแต่พอใส่ไปแล้วกลายเป็นว่าผมชอบ Aero Spark มากกว่าในขณะที่ Aero Tempo เนี่ยความ Aero ของมันจะมากกว่าเยอะเลยนะดูเลยมันจะมีความเชิดปลายเชิดส้นแล้วก็มีความเว้าซิ่งเนี่ยเว้าตรงเนี้ยให้เหมือนแบบเหมือนเห็นแล้วนึกถึงอะไรนึกถึงไอ้พวกAlpha Fly 3อ่ะแต่ว่ามันจะมีพอร์ตใช่ไหมแต่นี้มันจะไม่มีพอร์ตมันจะเป็นก้อนไปเลยซึ่งโฟมเนี่ยเขาก็จะมีโฟม2โฟมเหมือนกันจะเป็น Hyperburst สีฟ้าตรงนี้นะมันจะเขียนอยู่ Hyperburst ธรรมดานี่ตรงนี้มาช่วยเสริมส้นให้มันมั่นคงแต่ว่าเขียวทั้งหมดเนี้ยมันคือ Hyperburst Pro ซึ่งเป็นโฟมท็อปขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นโฟมที่ค่อนข้างเฟิร์มเพื่อทำให้เวลาเรากดแล้วมันแน่นเพื่อแล้วก็ดีดออกไปทันทีมันจะเป็นโฟมที่เหมาะสำหรับทำความเร็วของ Skechers มากๆซึ่งใส่แล้วอ่ะก็นึกถึงประมาณนั้นเลยนะเรานึกถึงแบบพวกรุ่นเก่าๆมากเลยอะไรอะ Racer เหรอใช่ไหมมันชื่ออะไรวะ Skechers Racer Access อะไรอย่างเงี้ยรุ่นเก่าๆที่เราเคยลองอ่ะรุ่นแบบบางๆแน่นๆเฟิร์มๆแล้วก็ซิ่งๆหน่อยใครที่ชอบรองเท้าแบบซิ่งแบบแน่นๆบางๆเบาๆอะไรเงี้ยfeeling ของ Aero Tempo มันจะประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้อาจจะพื้นหนาขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ได้ support แต่พอเหยียบลงไปนะเฟิร์มแน่นเป็น feeling ประมาณเนี้ยแล้วก็ซิ่งใส่แล้วรู้สึกว่าเหมาะกับการทำความเร็วกับ tempo จริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ติดใจคือโซ่นิดนึงส้นมันเตี้ยมากเลยตรงเนี้ยตรงหุ้มส้นมันไม่ค่อยล็อกส้นอ่ะใครเห็นสังเกตเห็นไหมดูดิความสูงของพื้นโฟมกับความสูงของตรงเนี้ยมันแทบจะเท่ากันเลยนะดูดิเผลอๆไอ้ตรงโฟมอ่ะมันจะหนากว่าอีกนะแล้วมันทำให้พอเวลาใส่แล้วอ่ะตรงเนี้ยมันไม่ค่อยได้ล็อกส้นเท่าไหร่ใส่แล้วรู้สึกเหมือนส้นมันจะหลุดแต่ว่าไม่ได้หลุดนะแค่ฟีลลิ่งเหมือนส้นมันจะหลุดกับตรงหน้าผ้าแต่หน้าผ้าเนี่ยเราชอบนะหน้าผ้ามันจะมีความแบบเป็นเหนียวหน่อยอ่ะแล้วมันล็อกได้ค่อนข้างดีคือมันกลายเป็นว่าตรงเนี้ยมันล็อกดีนะแต่ว่าส้นมันอาจจะแบบยืดนิดนึงมันเป็นรองเท้าที่เฉพาะกลุ่มขึ้นมานิดนึงเพราะว่าอย่างไอตัว Spark อ่ะผมว่ามันเหมาะกับทุกคนเนาะใส่ได้หมดเลยเป็นอารมณ์เดลี่ซ้อมใกล้ซ้อมไกลพอได้แบบวิ่งลองรันอย่างเงี้ยได้สบายๆแต่อันเนี้ยมันต้องทำความเร็วขึ้นมานิดนึงวิ่งเร็วสมมติว่าอันนี้วิ่งเพจ6อันเนี้ยต้องวิ่งเพจ5หรืออันนี้วิ่งเพจ7นี้ก็ต้องวิ่งเพจ6อะไรเงี้ยให้มันเร็วกว่าไอตัวเดลี่ขึ้นมาสักเพจหนึ่งซึ่งจะสนุกขึ้นนะถ้าวิ่งช้าๆผมว่ามันแน่นไปหน่อยก็ลองดูครับเป็นอีกตัวเลือกนึงละกันที่ผมฝากไว้สำหรับ Skechers รู้สึกว่าเป็นมิติใหม่นะสำหรับ Aero เนี่ยเพราะว่าปกติแล้วอ่ะเราจะเห็นรองเท้า Skechers ออกไปทางด้านเดิน Go Walk อะไรเงี้ยรวมถึง Speed Beat Speed Racer ที่ออกมา2ปีแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ยเราก็คาดหวังอยู่นะว่า Skechers กำลังจะซุ่มทำอะไรแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตัว Aero เนี่ยมันเป็นตระกูลซ้อมนะครับเห็นมันซิ่งเรียวๆแบบนี้มันซ้อมนะมันยังไม่ใช่รองเท้าแข่งสูงสุดตอนนี้ของ Skechers ก็คือ Speed Beat ที่ออกมา2ปีแต่ว่าเราเห็นแล้วนะว่ามันมีรองเท้า Skechers คู่หนึ่งที่มันหลุดออกมาตามงานวิ่งต่างๆแล้วมันมีความหนามีความซิ่งมีความเฉียวซึ่งไอ้พวกนี้แหละมันเป็นรองเท้าซ้อมไว้สำหรับรุ่นนั้นที่คิดว่าน่าจะเปิดตัวตามมาในปีนี้นะครับก็รอดูว่าเขาจะตั้งชื่อว่ารุ่นอะไรเนาะผมก็ตามบ้างไม่ตามบ้างจนลืมไปแล้วว่ามันใช้ชื่ออะไรแต่ว่าวันนี้รองเท้ามีแผ่นผมขอฝากไว้อีก2คู่แล้วกันสำหรับ Skechers ตระกูล Aero นะเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวนี้เปิดขายแล้ว 5,290 แต่ว่ารุ่นนี้เห็นว่าจะเปิดตัวประมาณช่วงต้นมิถุนายน7มิถุนาประมาณนั้นน่ะราคา 5,990 บวกขึ้นมานิดหน่อยเลือกกันได้เลยผมว่าเป็นรุ่นซ้อมทำความเร็วที่ค่อนข้างน่าสนใจราคาไม่ถึง 6,000 ด้วยส่วนอันเนี้ยแนะนำมากๆเพราะว่ามันค่อนข้างชิล
ใส่แล้วนึกถึงแบบพวกNova Bus 5 Nova Bus 5มันอาจจะเด้งหน่อยๆนะแต่ว่ามันจะไม่ยุบไอตัวเนี้ยมันจะนุ่มๆสบายๆมันจะซัพพอร์ตได้ดีขึ้นกว่า Nova Bus 5หน่อยๆนึงผมว่าไม่เลวเลยคู่นี้ 5,290 อ่ะโอเครองเท้ามีแผ่นเพิ่มอีก2คู่ครับ Skechers แล้วก็คู่อื่นๆก็ลองดูแล้วกันนะว่าใครชอบรุ่นไหนแล้วก็ใครมีคำถามหรือใครมีตัวเลือกอื่นช้อยอื่นคือผมก็ไม่ได้มีทุกรุ่นนะมาคอมเมนต์กันได้ข้างล่างเลยว่าใครชอบรองเท้ามีแผ่นรุ่นไหนขอให้เป็นแบบไม่เป็นคาร์บอนนะเพราะว่าคาร์บอนมันจะอีกคาแรคเตอร์นึงเลยมันจะค่อนข้างบีบบังคับเราไปนิดนึงแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยรองเท้ามีแผ่นอื่นๆที่มันเป็นไนลอนหรือเป็นไฟเบอร์ก๊าซอะไรเงี้ยผมว่ามันสนุกดีตรงที่ว่ามันอาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งละกันสำหรับคนที่เบื่อรองเท้า Daily Trainer แหละถ้าใครหารองเท้า Daily Trainer ก็ไปดูคลิปก่อนหน้าครับแต่วันนี้เราขอแนะนำเป็นรองเท้ามีแผ่นที่เหมาะกับการใช้งานอีกแบบหนึ่งการวิ่งรองรันไกลๆขึ้นการวิ่งทำความเร็วที่เฉพาะทางขึ้นมันจะสนุกขึ้นด้วยถ้าใช้รองเท้าได้ตรงโจทย์โอเควันนี้ผมขอลาอีกรอบแล้วกันผมบาร์เดอร์ฟุตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรองเท้าประเภทไหนหรือไปวิ่งที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามกันครับ